ในทะเลใกล้ชายฝั่งประเทศบาฮามาสลูกฉลามมะนาวตัวหนึ่งกำลังหนีจากผู้ล่าที่น่าประหลาดใจซึ่งก็คือฉลามโตเต็มวัยสายพันธุ์เดียวกันครึ่งหนึ่งของพี่น้อง17ตัวของเธอถูกฉลามโตเต็มวัยกินไปแล้วและดูเหมือนว่าเธอก็คือเหยื่อรายต่อไปแต่เมื่อผู้ล่าใกล้เข้ามาเธอก็ได้หายไปในพุ่มของรากใต้น้ำหลบภัยอยู่ในป่าชายเลนป่าไม่ใช่ที่ที่เรานึกถึงว่าเป็นที่อยู่อาศัยของฉลามแต่ป่าชายเลนต่างๆครอบคลุมพื้นที่โลกถึงประมาณ 4.2 ล้านตารางกิโลเมตรเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยให้กับ 35% ของฉลามทั้งหมดบนโลกปลาฉลามเสือสุดอันตรายพรางตัวอยู่ในทุ่งหญ้าทะเลก่อนจะกระโจนเข้าใส่พยูนและเต่าทะเลฉลามขาวล่าแมวน้ำในป่าสาหร่ายเคลป์ที่สูงตระหง่าน 65 เมตรและฉลามมะนาวก็ว่ายอยู่ตามป่าชายเลนต้นโกงกางเป็นต้นไม้ชนิดเดียวบนโลกที่ขึ้นในน้ำทะเลระบบนิเวศเหล่านี้มีลักษณะที่ต่างกันออกไปแต่ต้นโกงกางอาจเรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ที่สุดหล่อเลี้ยงชีวิตทั้งในรากและบนยอดของมันต้นโกงกางทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมสำคัญระหว่างพื้นดินและทะเลและเพื่อความอยู่รอดระหว่างสองโลกนี้ต้นโกงกางหลายสายพันธุ์ได้วิวัฒนาการและปรับตัวเพื่อปกป้องตนเองและฉลามที่อาศัยอยู่ด้วยการหยั่งรากในพื้นโคลนที่ไม่มั่นคงบริเวณชายฝั่งนั้นยากนักดังนั้นต้นอ่อนโกงกางจึงงอกติดกับต้นแม่เมื่อเจริญเติบโตมากพอที่จะอยู่รอดด้วยตนเองต้นอ่อนเหล่านี้ก็จะลอยไปตามกระแสน้ำส่วนมากจะหยั่งรากในบริเวณใกล้ๆแต่บางส่วนจะไหลไปเป็นเดือนๆก่อนที่จะไปหยุดอยู่ที่อีกส่วนของโลกเมื่อตั้งถิ่นฐานเรียบร้อยต้นโกงกางจะงอกรากที่ยาวเรียวออกเป็นรากที่เหมือนไม้ค้ำยันหรือรากค้ำที่เป็นหยักเพื่อค้ำตัวมันเองในดินที่ไม่มั่นคงต้นโกงกางที่เพิ่งจะตั้งถิ่นฐานจะต้องเผชิญกับ2ปัญหาคือน้ำทะเลมีเกลือที่ดูดน้ำและอาจเป็นพิษสูงและโคลนนั้นมีปริมาณออกซิเจนต่ำมากหรือไม่มีเลยสำหรับต้นไม้ส่วนมาก2 อย่างนี้คงทำให้พวกมันถึงตายแต่ต้นโกงกางก็พยายามจนถึงที่สุดในสภาพแวดล้อมอันเฉิดแฉะแทนที่จะอยู่ใต้ดินรากของต้นโกงกางส่วนมากอยู่บนดินซึ่งช่วยให้รูเล็กๆในรากสามารถรับออกซิเจนได้ในช่วงน้ำลงก่อนจะปิดรูและสร้างสารเคลือบกันน้ำในช่วงน้ำขึ้นต้นโกงกางจำนวนมากมีรากดำน้ำที่สามารถนำออกซิเจนเข้าด้วยกลไกเดียวกันหรือสร้างเองด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อป้องกันไม่ให้เกลือเข้าสู่ระบบต่างๆของต้นโกงกางต้นโกงกางบางสายพันธุ์ใช้ที่กรองชั้นดีมากๆในรากบางสายพันธุ์รวบรวมเกลือไว้ภายในช่องเซลล์พิเศษในเปลือกไม้ในใบไม้แห้งซึ่งจะร่วงหล่นไปบางสายพันธุ์สามารถขับแร่ธาตุส่วนเกินออกผ่านต่อมเกลือที่สร้างไว้เป็นพิเศษกระบวนการเหล่านี้ทำให้ต้นโกงกางมีความเค็มไม่น้อยและนั่นไม่ได้หยุดสิ่งมีชีวิตบริเวณชายฝั่งให้ใช้ชีวิตอยู่ในซอกเล็กๆของพวกมันในขณะที่นกทำรังบนกิ่งต้นโกงกางปลาวางไข่ท่ามกลางรากที่มีระบบซับซ้อนสัตว์จำพวกฟองน้ำและเพลียงหัวหอมปกป้องต้นไม้ที่อยู่ของมันจากเหล่าสัตว์เปลือกแข็งที่หิวกระหายทั้งปูหอยทากและกุ้งกินสาหร่ายกินหอยแมลงภู่กินเพลียงและกินเศษซากเค็มๆของต้นโกงกางในทางกลับกันสัตว์เหล่านี้ก็เป็นอาหารของปลาซึ่งถูกกินโดยลูกฉลามที่ออกหากินบริเวณรากไม้ควบคู่ไปกับการกินหญ้าทะเลเป็นครั้งคราวแต่ฉลามไม่ได้เป็นเพียงผู้รับผลประโยชน์จากป่าโกงกางพวกมันยังเป็นส่วนที่สร้างความสมดุลฉลามจำกัดปริมาณของสัตว์ชนิดต่างๆไม่เช่นนั้นสัตว์เหล่านี้อาจกินพืชที่จำเป็นชนิดต่างๆจนหมดเช่นที่ป่าชายเลนให้ที่พักพิงกับเหล่านักล่าในวัยแรกเกิดเมื่อนักล่าเหล่านี้เติบโตขึ้นก็จะปกป้องป่านี้ซึ่งเป็นบ้านของมันแต่โชคไม่ดีที่ภาวะสมดุลอันงดงามนี้กำลังถูกคุกคามการจับปลามากเกินไปได้ลดจำนวนประชากรฉลามทั่วโลกและป่าชายเลนจำนวนมากเกิดการปนเปื้อนหรือถูกทำลายเพื่อการพัฒนาชายฝั่งการทำลายล้างนี้เป็นอันตรายอย่างมากเพราะป่าชายเลนเป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่สำคัญที่สุดที่ช่วยชะลอการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศต้นโกงกางและหญ้าทะเลดักจับคาร์บอนไว้ด้วยรากของมันและสาหร่ายทะเลสามารถส่งก๊าซคาร์บอนปริมาณมากลงไปในทะเลลึก
รวมๆแล้วป่าชายเลนกำจัดก๊าซคาร์บอนได้ถึง 310 ล้านตันต่อปี ดักจับ 3% ของการปล่อยคาร์บอนต่อปีจากทั่วโลก ดังนั้นเหมือนกับฉลามที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลน มนุษย์ก็จำเป็นต้องสู้ยิบตาเพื่อปกป้องระบบนิเวศสุดสำคัญนี้ไว้ หากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเรา เราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับทุกสิ่งในทุกสัปดาห์ นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมว ไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ